นั่นไงนั่นไงเอามาเลยตะกุดเหรอมันคืออะไรตะกุดอ๋อไม่ใช่ไอ้ที่ปล่อยลำแสงน่ะเหรออันนั้นเอามาดูดิเอามาดิเอามาดิเอามาขยับมาเองไม่ได้เหรอทำไมมันปล่อยลำแสงมันวิ่งได้ล่ะเอามาดิอย่านะแขนยาวอยู่นะแน่เห็นไหมดีนะผ้านุ่มๆกูปากแต่